เต็มเลยรถนี่เต็มเลยน้ำหนทางธรรมดาทางตัวนี้เห็นเป็นคนจะขี่รถทีบเนาะกับขี่รถจักรไฟฟ้านี่แหละจนบ่มีทางไปนี่แหละเด้แน่นเลยจักแม่นจังได๋ฟ้าติโทท่านผู้ชมฝนกระตกแน่รถติดได้เห็นบ่ละอองฝนนะฝนตกเดือน2ท่านผู้ชมเอ้ยวันที่22ได้มื้อนี้นี่ห้างห้านขายเครื่องขายหยังนี่สิแหละเก็บภาพไว้เนาะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมน้ำกันติดขักแตกต่างเนาะทรงปิดเทอมนี่เงียบกึ๊บเนาะแล้วก็ทรงกุดจีนแห่งคักบ่มีแหละรถอันนี้นะมาบัดนี้เต็มหมดเลยทางไปกับบ่มีท่านผู้ชมหนาวแน่ฝนตกแน่นี่กลับมาคึกคักคือเก่าแล้วเนาะเปิดเทอมแล้วสำนีก่อนเนาะคลิปนี้เนาะพ่อกันใหม่เด้อท่านผู้ชมพ่อกันใหม่ในคลิปหน้า